สวัสดีครับทุกคนมาพบกับบูมทลิตอีกแล้ววันนี้เราจะไปทัวร์คอนโดกันนะฮะเป็นวันที่ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าเรากลับมาที่วินเชลนาราธิวาสอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครจำกันได้คอนโดแห่งนี้เป็นคอนโดที่มีคาแรคเตอร์ที่พิเศษมากๆนะเป็น all penthouse unit มาใน architecture แบบ brutalism ที่แบบว่ามีความดิบสุดๆผมเคยทำคลิปกับที่นี่ไปแล้ว 2-3 ครั้งแต่วันนี้จะพามาดูเพนท์เฮาส์อีกยูนิตหนึ่งที่เรายังไม่เคยพาดูเลยแล้วมันสวยมากขอเปิดประตูให้ดูก่อนยินดีต้อนรับสู่ชนินเรสซิเดนซ์ยูนิต 2 ครับทุกคนนี่ที่นี่เป็นคอนโดเพนท์เฮาส์ขนาด560ตารางเมตรนะที่เขาตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ของแต่งบ้านจากชนินทั้งหมดเลยนะครับหลายคนรู้จักชนินอยู่แล้วนะเขาเป็นคนนำเข้าเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ขายแบรนด์หรูแบรนด์ดังต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็ตัวคอนโดแห่งนี้เขาขายในราคา235 ล้านนะซึ่งมูลค่าการตกแต่งอย่างเดียวอะประมาณ100 กว่าล้านเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปพาทัวร์คอนโดยูนิตนี้กันแล้วก็ทำออกมาสวยมากจริงๆเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วนะทุกคนเราเคยพาไปดูชนินเรสซิเดนซ์ยูนิต 1 มาแล้วซึ่งเป็นเพนท์เฮาส์ที่สวยมากเลยทุกคนเป็นคลิปที่มีคนดูเยอะมากนะครับต้องขอบคุณคนดูทุกคนยูนิตนั้นเนี่ยใช้เฟอร์นิเจอร์ชนินเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีความอัพสเกลมีความลักชัวรี่กว่าแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีความอเมริกันนิดๆด้วยณวันที่เราถ่ายอันนั้นอยู่ยูนิต 2เนี่ยเขากำลังสร้างเลยซึ่งเขาออกแบบมาด้วยคอนเซปต์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับชนิน Residence Unit 2 เนี่ยจะทำโดยคุณอัลบาโน ดามินาโตนะครับจากสตูดิโอดามินาโตเขาเป็นอินทีเรียดีไซเนอร์ชาวอิตาลีนะแล้วก็มีผลงานต่างๆมากมายซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยคือเขาเป็นคนออกแบบวิลล่าหลังหนึ่งในเลคโคโมคือในเลคโคโมเนี่ยจริงๆมันจะมีวิลล่าหลายหลังเลยนะเป็นแบบบ้านเก่าเป็นแมนชั่นคนรวยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วมีอยู่หลังหนึ่งชื่อว่าวิลล่าเพดูซีเป็นวิลล่าอายุ100 กว่าปีแล้วก็คุณอัลบาโนเนี่ยเขาก็ไปทำการตกแต่งอินทีเรียของวิลล่าเพดูซีใหม่แล้วออกมาสวยมากมีสื่อต่างประเทศให้ความสนใจเยอะมากหนึ่งในคนดูของเราอาจจะเคยไปพักที่นั่นมาแล้วก็ได้นะฮะราคาสูงมากนะครับแล้วเขาก็มาทำให้กับชนิน Residence Unit 2 นี้คอนเซปต์การออกแบบของมันเนี่ยมันจะมีความเป็น tropical home คือเป็นบ้านสำหรับเมืองร้อนคุณอัลบาโนเนี่ยเขาจะมีความเก่งอย่างหนึ่งคือเขาจะเอาบริบทของความเป็นสถานที่นั้นๆมาใส่เข้าไปในการออกแบบด้วยอย่างที่เนี่ยมันอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพเป็นเมืองร้อนก็เลยอยากให้มันเป็นฟิลบ้านเมืองร้อนแต่ตั้งอยู่บนฟ้าเพราะมันอยู่ในคอนโดชั้น12และเป็นเพนท์เฮาส์ยูนิตขนาดใหญ่เดี๋ยวเราจะไปพาทัวร์กันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากบริเวณหน้าบ้านตรงนี้ก่อนนะฮะคือเอกลักษณ์ของคอนโดวินเชลเนี่ยคือเขาเป็นคอนโดที่สร้างออกมาให้มันกลมกลืนกับความเป็นเมืองร้อนของประเทศไทยอยู่แล้วแล้วก็สไตล์ของ Architecture มันเป็นแนว Brutalism คือมันเน้นการโชว์โครงสร้างปูนเปลือยพูดภาษาบ้านๆก็คือมันมีความดิบมากๆแล้วเขาก็ตั้งใจออกแบบให้มันมีพื้นที่ตรงนี้ที่มันเป็นเหมือนกับเฉลียงหน้าบ้านซึ่งมันจะมีคอนโดสักกี่ที่กันทุกคนที่มันจะมีพื้นที่ลักษณะแบบนี้ทางคุณอัลบาโนเนี่ยเขาเห็นพื้นที่แบบนี้เขาชอบมากเขาก็เลยอยากจะทำให้มันมีความแบบออกมานั่งชมธรรมชาติมองวิวแล้วก็ทำเป็นพื้นที่สวนที่แบบเนี่ยใช้พันไม้ที่มันเป็นความพืชเมืองร้อนแบบนี้แล้วให้มันกลมกลืนกับตัวบ้านแล้วก็สิ่งที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นวัสดุอย่างหนึ่งก็คือหินทราเวอร์ทีนอันนี้นะครับคือหินทราเวอร์ทีนเนี่ยบางคนจะเห็นว่าทำไมลวดลายมันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วหินทราเวอร์ทีนมันเป็นหินที่มีรูพรุนอยู่แล้วทุกคนเวลาเราตัดหินออกมาเนี่ยมันจะเห็นเป็น texture ลักษณะแบบนี้แหละแต่ที่เราส่วนใหญ่แล้วเราเห็นเป็นสีเบจเรียบๆเพราะว่าเขาทำการฟิลตัวรูพรุนตัวเนี้ยด้วยสีที่มันเป็นสีเดียวกับเนื้อหินไปแล้วแต่อันนี้เป็นหินทราเวอร์ทีนที่ถูกฟิลด้วยสีดาร์กบราวน์มันจะทำให้เกิดการโชว์ลักษณะของ texture หินที่มันเป็นหินธรรมชาติของมันแบบนี้แล้วผมอยากจะให้ดูตัวม้านั่งหินอันนี้ซึ่งผมว่ามันสวยมากเลยทุกคนคือเขาทำเป็นเหมือนกับเป็นโต๊ะกลมแบบนี้แล้วทำเป็นม้าหินรอบๆแบบนี้ให้เราออกมานั่งชิลด้านนอกบ้านได้แล้วมันได้ความรู้สึกของการอยู่อาศัยบนคอนโดที่แตกต่างมากๆแล้วงานตรงนี้เนี๊ยบมากเลยนะคือลักษณะของการเข้ามุมเข้าขอบอะไรแบบนี้คือเขาทำสวยมากเลยแล้ววัสดุอันนี้ก็จะเป็นวัสดุเดียวกันที่ใช้ต่อเนื่องเข้าไปจนถึงด้านในเลยไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในบ้าง
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเน้นเรื่องของงานอินทีเรียเยอะหน่อยนะทุกคนก็คือพวกคอนเซปต์การออกแบบต่างๆของตัวคอนโดวินเชลเนี่ยเราก็เคยพูดถึงไป 2-3 ครั้งแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดใครอยากจะรู้เพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวไปย้อนดูคลิปเก่าๆเอาแต่วันนี้ไหนๆเรามาบ้านของชนินเราก็ควรจะเน้นเรื่องของงานอินทีเรียเน้นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เยอะหน่อยเพราะมันมีดีเทลให้เราสังเกตแบบเยอะมากจริงๆเดินเข้ามานะเราจะเจอกับสเปซที่มันเป็นมีความโอโถงโปร่งโล่งตรงนี้ก่อนสิ่งที่คุณอัลบาโนเขาอยากให้เรารู้สึกเนี่ยอันดับแรกเลยนะคือความผ่อนคลายเหมือนกับเราได้กลับบ้านสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกนั้นเนี่ยมันคือเรื่องของโทนสีที่เขาเลือกมาใช้กับพื้นที่ตรงนี้นะคือเขาจะเลือกใช้สีที่มันมีความเป็นธรรมชาติของไม้ของหินของผ้าลินินอะไรต่างๆแล้วเขาคุมโทนทุกๆจุดของห้องนี้ให้มันรู้สึกแบบว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมดเลยอ่ะคือเดินเข้ามาแล้วมองไปมันรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรแปลกแยกเลยอ่ะแล้วมันเป็นเรื่องที่พิเศษมากทีนี้มาดูฟังก์ชันกันเราเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับโซนกินตรงนี้กันก็คือโต๊ะกินข้าว pantry แล้วก็ครัวนะครับครัวจริงๆมีครัวไทยอยู่ด้านหลังอีกชุดหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วพวกโซฟาอะไรต่างๆเนี่ยจะถูกดันไปไว้ด้านหลังแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะพามาดูชุดโต๊ะกินข้าวตรงนี้ก่อนนะอยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่เก้าอี้นะฮะเพราะว่าเก้าอี้เนี้ยชุดเนี้ยนะออกแบบโดยดีไซเนอร์คนเดียวกันนะครับนั่นคือคุณฮันส์เจเวกเนอร์นั่นเองคนนี้เป็นใครนะเขาเป็นดีไซเนอร์ชาวเดนมาร์กเรียกว่าไม่ใช่แค่ระดับอาจารย์นะแต่ต้องเป็นระดับปรมาจารย์ตัวพ่อของวงการเฟอร์นิเจอร์เดนมาร์กเลยเขาเป็นคนที่ออกแบบพวกเก้าอี้แบบนี้ที่มันเป็นมีความแบบเป็นโมเดิร์นดีไซน์และเป็นแดนิชดีไซน์เนี่ยไว้เยอะมากๆหลายร้อยตัวนะครับแล้วตัวที่เขาเลือกมาใส่ในนี้ก็เป็นตัวที่มีชื่อเสียงของเขาอันนี้คือ CH26 นะครับจากยี่ห้อ Carl Hansen & Son นั่นเองซึ่งตัวแบรนด์ก็ไม่ธรรมดานะเป็นหนึ่งในแบรนด์เดนมาร์กที่ดังมากๆแล้วแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ได้รับตรามงกุฎของราชวงศ์เดนมาร์กด้วยหมายความว่าเป็น Royal Purveyor หรือเป็นผู้จัดหาเฟอร์นิเจอร์หรือของชิ้นอันนั้นเข้าไปในวังทุกคนพอจะเข้าใจและเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์แบรนด์เดียวที่ได้รับด้วยนะครับตัวนี้ก็ออกแบบมาสวยมากๆแล้วก็ทำเป็นวัสดุไวโอ๊กแล้วตรงบริเวณที่นั่งตรงนี้นะฮะเขาจะใช้วัสดุเป็นเปเปอร์คอร์ดนะครับซึ่งเป็นวัสดุที่ฮิตมากในวงการเฟอร์นิเจอร์เดนมาร์กมันจะลักษณะคล้ายๆเหมือนกับกระดาษที่ถูกมัดจนแน่นแล้วกลายเป็นเชือกแล้วเอามาสานกันอีกทีมันจะคล้ายๆหวายนะแต่มันไม่ใช่มันจะมีความให้ตัวมากกว่าแล้วนั่งสบายกว่าด้วยแล้วเนี่ยผมชอบดีเทลตรงนี้ทุกคนที่มันมีความแบบสลิมเข้าโค้งตรงนี้วางก่อนแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่อยู่คู่กันนะฮะอันนี้นี่ดีไซเนอร์คนเดียวกัน Hans J. Wegner นะแต่ว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับอันนี้คือแบรนด์ชื่อว่า PP Mobler นะเป็นแบรนด์ Danish เหมือนกัน Carl Hansen & Son ว่าโหดแล้ว PP Mobler ต้องใช้คำว่าโหดกว่า เพราะว่าแบรนด์นี้โดยส่วนมากแล้วเขายังทำด้วยเป็นงานแฮนด์เมดอยู่แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่เขาได้ชื่อว่าเป็น Final Chairเป็นเก้าอี้ dining chair หรือเป็นเก้าอี้ทานข้าวตัวสุดท้ายที่ Hans Wegner เนี่ยเขาเป็นคนออกแบบเอาไว้ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เบาะก็บุด้วยหนังแต่จริงๆมันเลือกสีได้แล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปแขวนแบบนี้ได้ด้วยนี่ให้เราสามารถทำความสะอาดใต้โต๊ะง่ายๆอันนี้เป็นความตั้งใจนะแล้วผมก็จะบอกว่าดีไซน์ของเก้าอี้ตัวเนี้ยคุณน่าจะเคยเห็นว่ามันถูกเรียนแบบไปกระจายอยู่หลายที่มากๆทั่วโลกแต่จุดเริ่มต้นของมันอยู่ที่นี่นะครับลืมบอกราคาตัวนี้1ตัว 90,000 กว่าบาท ถ้ามี6ตัวก็ประมาณ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับส่วน CH 26นี่ก็อีกประมาณ 80,000 กว่าบาทรวมกันก็ไปบวกเลขเอาเองนะฮะต่อมาคืออยากจะพามาดูชุดคาบิเนตตรงผนังตรงนี้นะครับที่เป็นชุดที่ผมรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วก็พิเศษอีก1ชุดนะครับคือตรงนี้เป็นงานบิวอินที่คุณอัลบาโนเขาตั้งใจคราฟขึ้นมาคัสตอมเมดขึ้นมาดีไซน์โดยเฉพาะสำหรับห้องนี้สิ่งที่ผมรู้สึกคือเขาทำมันได้แบบว่าดูผิวเผินมันดูเหมือนจะเรียบแต่จริงๆมันมีลูกเล่นเยอะมากเริ่มจากอยากเปิดให้ดูข้างในก่อนนี่นะอันนี้เป็นพ็อกเก็ตดอร์นะเปิดเข้ามาปุ๊บซึ่งด้านในตรงนี้ก็จะเป็นบาร์คาบิเนตนะครับแล้วก็จะมีที่แขวนแก้วเป็นแก้วไวน์แก้วแชมเปญต่างๆซึ่งตรงนี้เป็นงานไม้หมดเลยนะแล้วก็มีทั้งพวกแบบภาชนะสำหรับเสียบขวดไวน์ถ้วยต่างๆใดๆไอซ์บัคเก็ตสำหรับ
แช่ขวดแชมเปญอะไรแบบนี้อันนี้เป็นของมีแบรนด์นะทุกคนอันนี้แบรนด์ชื่อซัมโบเน่นะฮะเป็นของอิตาลีมีขายที่ชนินครับใครสนใจก็ทำไปซื้อได้และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือสมมุติว่าผมปิดหน้าบานเนี่ยเราจะเห็น alignment ที่มันเป๊ะมากๆลักษณะการวางมือจับที่มันต่อเนื่องไปจนถึงข้างบนเส้นที่มันลากไปแล้วมันก็ไปต่อเนื่องกับด้านข้างอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเนี๊ยบมากเลยทุกคนมันแบบมันเป็นดีเทลที่แบบว่าคนที่ทำบ้านอ่ะจะเข้าใจว่าการทำแบบนี้มันยากมากเลยการที่จะให้มันแบบทั้งหมดมันยังมีความเป๊ะความนิ่งความเรียบแล้วมันดูเป็นฮาร์โมนีกันอ่ะแล้วเนี่ยดูลูกเล่นของการซ่อนโคมไฟของเขาดิเอาขึ้นไปไว้ข้างบนแล้วก็มีแบบซ่อนไฟตามชั้นหนังสือต่างๆอย่างข้างบนตรงนู้นที่เขาทำเป็นระแนงอ่ะจริงๆก็คือไม่ได้เพื่อระบายอากาศอะไรใดๆนะแค่ทำให้มันมี texture ที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็มีไฟที่มันโกลว์ขึ้นมาจากด้านหลังซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่ดูสวยมากแล้วเราก็จะเห็นว่าด้านข้างตรงนี้เขามีการเว้นระยะตามช่องหน้าต่างเป็นจังหวะด้วยนะเพื่อให้แสงธรรมชาติข้างนอกมันยังส่องผ่านเข้ามาได้อยู่ต่อมาพามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับที่เป็นส่วนของเคาน์เตอร์เตรียมอาหารนะตรงนี้มันจะเป็นครัวแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ที่แบบเหมือนกับเอาอาหารมาพักรอตรงนี้ก่อนแล้วค่อยยกไปเสิร์ฟที่โต๊ะกินข้าวซึ่งจริงๆมันเป็นฟังก์ชันที่แบบว่าเขาเข้าใจคนอยู่อาศัยมากเลยนะว่าแบบปกติแล้วมันจะไม่ได้ยกจากครัวไปที่โต๊ะทันทีเหมือนมันจะต้องมีเคาน์เตอร์มาพักไว้ตรงนี้ก่อนมันทำหน้าที่นั้นนะครับแล้วผมว่าดีไซน์ลูกเล่นของเขามันก็น่าสนใจดีคือเขาทำการแบบหลบไอตัวตีนตู้ตรงนี้เข้าไปด้านในลึกๆหน่อยนะครับแล้วก็ใช้วัสดุเดียวกันกับพื้นรวมถึงว่าทำการยกตัวตู้คาบิเนตอันนี้ให้มันสูงขึ้นทำให้มันรู้สึกว่าเวลาเรายืนมองมันเหมือนมันลอยอยู่อะทุกคนแล้วมันแบบว่ามันได้เอฟเฟกต์ที่สวยดีส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักสำหรับเก็บของนะครับพวกพร็อพใดๆตรงนี้นี่คือเขาให้เราไปเลยนะเขาให้ไปพร้อมกับคอนโดยูนิตนี้เลยนะแถมข้างๆตรงนี้ก็ไม่ได้ทิ้งให้เป็นพื้นที่เสียเปล่านะฮะก็ทำเป็นตู้เก็บของอีกเหมือนกันที่เป็นตู้เข้ามุมน่าสนใจดีแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ทำอาหารแล้วซึ่งสังเกตวัสดุว่าเขาจะใช้ท็อปหินที่เป็นหินสีเข้มอันนี้ที่มันซิงก์กันเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์สำหรับทำอาหารแหละแล้วก็มีสตูสำหรับแบบว่านั่งพูดคุยกับคนที่กำลังทำพาสต้าให้เราอยู่ตรงนี้นะฮะเก้าอี้นี่ก็ไม่ธรรมดานะทุกคนนี่เป็นคาร์ล แฮนเซน & ซันเหมือนกันนะครับ CH 58 นะครับโดยเวกเนอร์อีกแล้วก็อยากให้ดูนี้ด้วยนี่ตัวฮูดดูดควันเนี่ยนี่ฮูดดูดควันนะทุกคนมันเป็นฮูดดูดควันที่สวยมากเลยอ่ะคือจริงๆแล้วข้างในเนี่ยมองเข้าไปด้านล่างมันก็เป็นแบบฮูดปกตินั่นแหละแต่เขาทำเหมือนกับเป็นเคสหุ้มมันอีกทีแล้วใช้วัสดุเป็นเวเนเทียนพลาสเตอร์เอฟเฟกต์มันจะเหมือนกับเป็นปูนขัดมันที่มี texture มันจะดูดีกว่าพวกแบบสีเพ้นท์ปกติอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้เขาทำสวยเดินมาด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่เก็บของทั้งหลายทั้งปวงนะแล้วก็อยากจะบอกว่าวัสดุจานชามทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยเขาให้เราไปพร้อมกับบ้านหลังนี้เลยนะแล้วสโตนแวร์นี่เป็นของมีแบรนด์นะฮะทุกคนอันนี้แบรนด์นี้ชื่อว่าเมนูแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ใช้ชื่อเมนูแล้วเขาใช้ชื่อว่า Audo แล้ว AUDO นะครับเป็นแบรนด์เดนมาร์กที่ก็สวยเหมือนกันด้านล่างตรงนี้เครื่องล้างจานนะมิลเลอร์ตู้เก็บของนะครับแล้วก็ให้ดูนี้ตู้เย็นไซด์บายไซด์ฟรีเซอร์ของมิลเลอร์นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตู้แบบบิวอินด้วยเนาะทำหน้าบานเป็นไม้ปิดเสนียนเลยผมอยากจะบอกว่าชุดนี้แพงมากเลยนะทุกคนตู้เนี้ยตู้มิลเลอร์ที่เป็นไซส์90 เซนแล้วเป็นตู้บิวอินเนี่ยผมว่าน่าจะมีสัก 600,000 ได้นะครับแล้วถ้าเกิดมีฟรีเซอร์คู่กันก็ต้องมีสักล้านหนึ่งอะตู้เย็นนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของเตาไฟฟ้านะครับแล้วก็มีเตาอบของมิลเลอร์ที่เป็นอันใหญ่ด้านล่างตรงนี้นะฮะก็ทำอาหารแบบเต็มที่เลยนะแล้วในลิ้นชักพวกนี้ก็มาพร้อมกับเครื่องไหจานชามที่พร้อมประกอบอาหารเรียบร้อยเลยนะครับข้ามมาฝั่งนี้อยากให้ดูอันนี้นี่อันนี้เป็นตู้แช่ไวน์นะคือเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะเปิดออกมาแบบไฟฟ้าแบบนี้แล้วเราค่อยเอามือเปิดออกแล้วก็มีของเล่นตรงนี้นิดหนึ่งทุกคนอันนี้เป็นก๊อกน้ำของยี่ห้อคุกเกอร์ที่สะกดด้วยตัว Q นะฮะซึ่งมันเป็นก๊อกน้ำที่เป็นน้ำร้อนน้ำเย็นในตัวแต่วิธีเปิดน้ำร้อนมันเท่ดีทุกคนคือเราต้องกดลงไปอย่างนี้แล้วหมุนมันจะมีน้ำร้อนออกมาเลยผมไม่ต้องเอามือไปลองทุกคนก็น่าจะรู้เนาะว่ามันร้อนก็
มันเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบทำอาหารตามชื่อมันเลยคุกเกอร์ซึ่งเดินถัดมาด้านข้างตรงนี้ทุกคนก็จะเป็นส่วนของครัวไทยนะครับแล้วเขาดีไซน์ออกมาให้มันมีความเป็นเหมือนตู้ที่มันต่อเนื่องเข้ามาแบบนี้เลยนะผมรู้สึกว่ามันเป็นครัวไทยที่สวยมากๆเลยอ่ะผมชอบที่ประตูตรงนี้พอมันเปิดออกปุ๊บแล้วมันดูแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีอย่างหนึ่งที่เป็นดีไซน์ที่แบบผมรู้สึกว่ามันอันเดอร์เรทมากแต่มันทำให้บ้านสวยขึ้นมากคือช่องแอร์ครับคือบ้านหลังนี้เขาทำการซ่อนช่องแอร์เกือบจะทุกจุดเลยนะของบ้านเดินไปดูในจุดอื่นๆก็จะเห็นอีกเต็มไปหมดเลยลำพังที่การเขาทำเป็นแบบเนี้ยในแต่ละจุดมันทำให้แบบมันไม่เห็นเครื่องแอร์ใหญ่ๆออกมามันทำให้บ้านมันดูคลีนมันดูมินิมอลมากขึ้นมากๆฝั่งนี้เป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างจานเนาะแล้วก็ตรงนี้จะมีตู้เย็นมิลเลอร์อีกชุดหนึ่งอันนี้2ชุด2ล้านแล้วนะ แล้วยังมีเตาแก๊สของมิลเลอร์นะครับแล้วก็เตาอบแล้วก็มีฮูดดูดควันซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะผมชอบดีไซน์เขาที่เขาซ่อนฮูดดูดควันไว้ตรงนี้นะเขาทำอันนี้เป็นบานปิดไว้หมดเลยเราจะไม่เห็นฮูดดูดควันเลยอะแล้วมันทำการหลบเข้าไปอยู่ด้านในตรงนี้แล้วใส่เป็นฮูดตัวใหญ่ได้ในขณะที่เรากำลังยืนทำอาหารอยู่ตรงนี้มันก็ทำการดูดควันเข้าไปตรงนี้ได้มันแบบว่ามันทำให้ภาพรวมของตัวครัวไทยเนี่ยนอกจากจะสวยแล้วมันก็ยังใช้งานได้จริงอยู่นะครับแล้วเดินออกประตูนี้มาเราก็จะมาเจอส่วนของหลังบ้านครับใช่ครับนี่เป็นคอนโดที่มีหลังบ้านนะฮะน่าจะเป็นคอนโดเดียวในประเทศไทยแล้วมั้งที่เขาสามารถทำพื้นที่แบบนี้อยู่บนชั้น12ของตึกได้แต่อยากจะพามาดูว่าข้างหลังตรงนี้เขาทำเป็นโซนแม่บ้านนะครับก็จะมีแบบว่ามีลานซักล้างมีห้องที่เป็นห้องลอนดรีอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับใส่พวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเตารีดแล้วก็เป็นจุดที่วางงานระบบต่างๆตรงนี้คือใส่พวกงานระบบท่อแอร์ท่อน้ำไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยมาเมนเทนแนนซ์อยู่ด้านหลังตรงนี้ได้หมดเลยนะช่างทำงานสะดวกมากๆแต่ที่อยากพามาดูจริงๆเลยนะคือห้องแม่บ้านและเป็นห้องแม่บ้านที่ไฮโซมากๆห้องเนี้ยเขาดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นห้องแม่บ้านที่อาจจะอยู่ด้วยกัน2คนนะครับคือนี่มันเป็นคอนโดนะอย่าลืมมันไม่เหมือนบ้านที่แบบว่าอาจจะมีพื้นที่เยอะที่เราแบบทำเป็น2ห้องแยกกันได้แต่แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะฮะก็คือเป็นห้องแม่บ้านที่นอนรวมกัน2ห้องอย่างนี้แต่ละคนเนี่ยจะได้ตู้เสื้อผ้าเป็นแบบตู้บิวอินกันแบ่งกันไปใต้เตียงเนี่ยบิวซ่อนกล่องเก็บของอะไรต่างๆได้ติดแอร์ฝั่งนี้นะครับมีซ่อน indirect light ซ่อนไฟอะไรไว้ตามจุดต่างๆด้วยนะทำออกมาสวยมากเลยแล้วก็ตรงนี้เป็นทางเข้าห้องน้ำนะครับประตูสไลด์แบบนี้นะแล้วก็ซ่อนเข้าไปตรงผนังเรียบกริบแบบนี้เลยนะครับแล้วอยากจะให้ดูว่าห้องน้ำเขาก็ทำสวยด้วยอ่ะอันนี้เป็นฟังก์ชันก็จะมีแบบอ่างล้างมือมีโถสุขภัณฑ์ชาวเวอร์บ็อกแบบนี้นะครับแต่อยากจะให้ดูยี่ห้อสุขภัณฑ์นะนี่โตโต้นะฮะแล้วก็นี่เป็นโตโต้รุ่นวอลฮังด้วยนะครับทุกคนเป็นแบบที่แบบซ่อนแทงน้ำเอาไว้ด้านหลังเพื่อประหยัดพื้นที่เพิ่มขึ้นแล้วก็พวกก๊อกอะไรต่างๆเนี่ยรวมถึงอ c เซสซอรี่ที่แขวนของอะไรเนี่ยอันนี้จากแบรนด์ Waterworks นะครับอันนี้แบรนด์นำเข้าจากอเมริกานะซึ่งเอาลำพังแค่ก๊อกเนี่ยประมาณ 40,000 นะก๊อกอันเดียวนะยังไม่รวมจุดอื่นๆอีกนะครับเป็นห้องแม่บ้านที่แหมหรูหราจริงกลับมาที่ห้อง living ครับจบเรื่องโซนกินไปแล้วผมพามาดูโซนตรงนี้บ้างที่เป็นเหมือนกับโซนนั่งพักผ่อนนะครับแล้วก็ตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นมุมที่ผมว่าเขาทำออกมาได้น่ารักมากเลยนะมันเป็นมุมที่ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลยนะเป็นชุดโซฟาที่นั่งที่แบบมารวมตัวกันแต่ว่ามันมีการตกแต่งมีการใส่วัสดุโทนสีอะไรต่างๆที่มันรวมกันแล้วมันเป็นคอมบิเนชันที่เท่มากตรงนี้มันเป็นชุดโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีครับทุกคนนี่แล้วเขาเอาทีวีไปซ่อนไว้ในผนังนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาบอกเขาไม่เน้นทีวีอ่ะแค่แบบมีเพื่อมีแต่ว่าจริงๆแล้วคืออยากจะให้ปิดไว้มากกว่ามันจะได้ดูสวยขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเซนเตอร์พีซของตรงนี้เลยนะคือโซฟา2ตัวนี้นะครับจากแบรนด์ Liac นั่นเองนะเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสนะครับโดยดีไซเนอร์ที่ชื่อว่าคุณคริสเตียน Liac พูดถึงโซฟาก่อนตัวนี้จะชื่อว่า Vernel Sofa แล้วก็ Rocco Sofa นะครับ2ตัวมูลค่ารวมกันก็ประมาณล้านกว่าบาทนะทุกคนแล้วเขาใช้เป็นสไตล์แบบ slip cover แบบนี้นะที่มันจะเป็นเหมือนกับผ้าทิ้งลงไปด้านล่างมันให้ความรู้สึกที่แบบดูโคซี่ดูแบบว่านุ่มๆมากๆเลยนะเหมาะกับการที่จะมาอยู่ในบ้านมากๆนะครับแล้วก็ผมอยากพูดถึงแบรนด์ Liac เพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่าแบรนด์นี้จริงๆก็ต้องบอกว่า
คนไทยหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่ลักชัวรี่มากทุกคนคุณคริสเตียน ลีแอคเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสนะครับแล้วเวลาเราพูดถึงฝรั่งเศสเนี่ยนะแน่นอนมันจะตามมาพร้อมกับความหรูหราในวงเล็บฟุ่มเฟือยอยู่แล้วนึกออกไหมแต่คุณ ลีแอคเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ที่เขาเป็นฝรั่งเศสก็จริงแต่ว่าเขามีความมินิมอลิสต์ในตัวเยอะมากๆคาแรคเตอร์อย่างหนึ่งที่เขาชอบใช้คือเขาเป็นคนที่ชอบความคอนทราสต์ของสีของวัสดุมากๆแล้วเขาจะชอบใช้ไม้สีเข้มแบบนี้ด้วยนะที่เราจะชอบเห็นแบบการใช้ผ้าสีอ่อนอยู่คู่กับไม้สีเข้มหรืออะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นหนึ่งใน signature design ของสไตล์ของคุณ ลีแอคเลยนะครับแล้วเขาก็ทำออกมาได้สวยมากแล้วก็อีกชุดหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งที่ผมต้องรู้สึกว่าผมไม่พูดถึงมันไม่ได้เลยคือตัวนี้ครับคือ Charlottenburg Lounge Chair นะซึ่งเป็นเก้าอี้หวายที่แบบว่าทรงมันจะดูแบบว่าพิเศษแปลกตามากๆเป็นดีไซน์ของคุณอาร์เน่ ยาคอบเซนนะครับเป็นหนึ่งในสถาปนิกชาวเดนมาร์กที่มีชื่อเสียงมากๆแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเก้าอี้ตัวนี้จริงๆมันถูกออกแบบมาประมาณแบบเกือบจะ100 ปีแล้วทุกคนผมเข้าใจว่ามันจากแบรนด์ออริจินอลของมันเนี่ยมันน่าจะหมดพาเทนต์ไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้เป็นรุ่นที่เอามารีลิสใหม่โดยแบรนด์ที่ชื่อว่า Sika Design แล้วต่อเนื่องกันมาทางฝั่งนี้นะครับเราจะเดินมาเชื่อมกับตัวระเบียงที่อยู่ปลายสุดอีกฝั่งหนึ่งของคอนโดหลังนี้นะเนื่องจากตรงเนี้ยมันจะอยู่ติดกับหน้าต่างที่เป็นบานกระจกสูงขนาดใหญ่เลยใช่ปะมันจะดึงแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมากข้างนอกเนี่ยเขาทำเป็นบ่อน้ำเล็กๆเอาไว้แล้วก็ใส่เป็นต้นไม้รอบๆนะครับให้มันได้ความรู้สึกของการที่มันมีธรรมชาติอยู่ข้างนอกมันเหมือนกับว่าจริงๆตรงนี้มันเป็นระเบียงที่เราออกไปใช้ได้แหละแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ออกไปอ่ะเราจะสามารถมองมันได้จากทุกจุดของในบ้านเลยอ่ะซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันสร้างบรรยากาศที่ดีนะแม้ว่าเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านมันก็ยังมองมาเห็นอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็เลยใส่เป็นเหมือนกับเป็นที่นั่งอะไรต่างๆไว้ให้มันแบบว่าเราสามารถมาใช้ตรงนี้ได้โต๊ะกลางตัวนี้ก็ของ ลีแอคเหมือนกันนะเนี่ยจะเห็นว่าเขาชอบเล่นกับสเกลที่มันใหญ่นิดนึงนะครับเหมือนกับว่ามันต้องมีพื้นที่หน่อยในการที่จะวางอันนี้มีดีเทลอย่างหนึ่งที่ผมแอบอยากพามาดูตัวโซฟาตัวเนี้ยตัวพนักพิงของเขาอาร์มของเขามันมาอยู่ชนกับตัวตู้ตัวนี้เลยนะคืออันนี้มันเป็นคัสตอมเมดดีไซน์ของคุณอัลบาโนนะครับที่เขาออกแบบตู้ตัวนี้มาแล้วก็อยากจะให้โซฟาเนี้ยมันลิงก์เข้าไปด้วยกันเลยซึ่งแบบว่าเป็นดีเทลที่น่ารักดีข้ามมาฝั่งนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคือตัวบันไดของบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นเซ็นเตอร์พีซของสเปซนี้ทั้งอันเลยตัวบันไดเนี่ยมันจะถูกดีไซน์มาตั้งแต่โถงทางเดินข้างบนเลยนะมันจะต่อเนื่องมาแล้วก็ตวัดโค้งมาแบบนี้เป็นเหมือนกับเป็นภาษาดีไซน์ของคุณอัลบาโนเขาแล้ววัสดุที่เขาใช้ตรงนี้ที่ปิดผิวตรงนี้อันนี้ไม่ได้ทาสีเปล่าๆนะอันนี้ก็เป็น Venetian Plaster เหมือนกันเป็นวัสดุเดียวกันกับที่ใช้ทำฮูดดูดควันตรงเมื่อกี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจมากๆเลยนะตอนที่เขาออกแบบบันไดตัวนี้คือเรื่องของแสงเงาคือด้านนี้แน่นอนว่ามันเจอกระจกใช่ไหมแล้วบันไดเนี่ยเขาจะมีการเว้นแก็บตามจุดต่างๆเพื่อให้เวลาแสงมันตกกระทบแล้วมันลอดผ่านเข้าไปในห้องมันเกิดเป็นเงาเป็นอะไรที่มันดูสวยเป็นพิเศษแล้วแม้แต่ดีเทลเล็กๆอย่างเช่นแบบเนี่ยตรงจุดที่มันเข้ามุมกันแบบนี้เขาก็ไม่ได้เอามุมมาชนกันแต่เขาทำการปาดโค้งให้มันมีเกรเดียนให้เงามันไม่ได้เกิดเป็นฮาร์ดไลน์ให้มันมีเกรเดียนเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ดีเทลต่างๆเล็กๆพวกนี้แหละที่มันประกอบรวมกันแล้วทำให้บ้านหลังนี้มันดูเนี๊ยบขึ้นมากว่าปกติแต่ตอนที่เราเดินเข้ามาครั้งแรกเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันสวยเป็นพิเศษแต่เราอาจจะตอบไม่ได้ทันทีว่าทำไมแต่พอมาดูในดีเทลแล้วมันยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็ผมขอแวะห้องนี้นิดนึงนะครับห้องนี้จริงๆมันจะเป็นเหมือนกับเป็นห้อง living อีกชุดหนึ่งนะแต่บางคนอาจจะเห็นว่ามันมืดๆไม่ค่อยมีแสงไฟเพราะว่าจริงๆแล้วเขาตั้งใจทำให้มันเป็นเธียเตอร์นั่นเองซ่อนทีวีไว้ข้างหลังแล้วก็มีลำโพงอะไรอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับแต่คือเขาไม่ได้อยากให้มันเป็นเธียเตอร์ตลอดเวลาไงเขาก็เลยทำฉากอันนี้ปิดเอาไว้เผื่อว่าคุณจะใช้เป็นห้องแบบว่านั่งชิลๆนั่งพักผ่อนอยู่ข้างในแบบนี้ก็ได้ใช้ทำเป็นฟังก์ชันอื่นได้นะครับชุดโซฟาชุดนี้จะเป็นของยี่ห้อเบเกอร์นะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ทางชนินเขาขายอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะบอกว่าเป็นแบรนด์แรกสุดที่คุณชนินเอาเข้ามาขายด้วยนะฮะแล้วก็เปิดเป็นบริษัทชนินลิฟวิ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้คำว่าชนินลิฟวิ่งแล้วใช้คำว่าชนินเฉยๆทีนี้ครับเราจะพามาดูหนึ่งในห้องนอนของคอนโดยูนิตนี้บ้างคือยูนิตนี้มันมีห้องนอน3ห้องข้างบน2ห้องแล้วก็ข้างล่างห้องหนึ่งนะครับซึ่งข้างล่างห้องนี้เขาดีไซน์ให้มันเป็น guest bedroom ก็คือเป็นห้องนอนรับแขก
ผื่อมีเพื่อนมาบ้านแล้วอยากจะค้างให้นอนห้องนี้นะครับซึ่งผมจะบอกเลยนะว่าผมหลังจากได้ดู3ห้องแล้วผมว่าผมอยากนอนห้องนี้ที่สุดเลยนะฮะคือดีไซน์ของห้องนี้มันไม่ได้มีอะไรมากพื้นที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนมันจะแบบว่ามีเตียงวางอยู่มุมนึงดีไซน์ของเฮดบอร์ดมุมนึงแล้วก็เป็นเดย์เบดอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่มันดูโคซี่มากเลยทุกคนรู้สึกไหมมันดูน่านอนและอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันคือมันไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นห้องนอนที่อยู่ในคอนโดมันเหมือนห้องนอนที่อยู่ในบ้านอะเพราะมันมองออกไปข้างหลังแล้วมันมีหน้าต่างแล้วมันก็มีสวนแล้วมันก็มีพื้นอะถ้ามันเป็นคอนโดอ่ะมันจะต้องมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วเจอวิวถูกป่ะแต่นี่มันไม่ได้ความรู้สึกแบบนั้นเพราะคอนโดนี้มันมีแบ็กยาร์ดอยู่ด้านหลังไงเลยได้ความรู้สึกแบบนี้ซึ่งพิเศษมากๆเลยตอนนี้มันเริ่มเย็นแล้วแสงมันเลยอาจจะไม่ค่อยมีนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงตอนกลางวันตรงนี้แสงธรรมชาติมันจะเข้าเต็มเลยนะครับแล้วพอเขาดีไซน์ให้มันมีเดย์เบดแล้วก็มีโต๊ะอยู่มุมนึงตรงเนี้ยมันก็แบบดูน่าใช้งานมากๆอ่ะแล้วดูลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ดิอันนี้เฟอร์นิเจอร์นี้ตัวนี้เขาคัสตอมเมดนะของโดยคุณอัลบาโนจะเห็นว่าเนี่ยทำเป็นสลิปโคเวอร์เหมือนกับดีไซน์ของตัวโซฟาด้านนอกเลยเห็นไหมน่ารักดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าห้องนี้มันน่าอยู่เป็นพิเศษคือแบบไลติ้งของห้องนี้มันดูวอร์มมันดูโคซี่สวยมากๆเลยนะที่ยูนิตนี้ทั้งยูนิตเลยนะครับตั้งแต่ข้างนอกแล้วเขาจะใช้บริษัท Lighting Designer ชื่อว่า Nipec เป็นดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นที่ก็จะดูแลเรื่องของ Lighting ทั้งหมดเลยแล้วพอเขาได้ทำงานร่วมกับคุณอัลบาโนดูวิธีการออกแบบเขาดิเขาแบบทำเป็นเหมือนเฮดบอร์ดด้านบนแบบนี้แล้วก็ใส่เป็นโคมที่เป็นเหมือนกับเบดไซด์แลมป์อันนี้จะของยี่ห้อลูมิน่านะครับสวยมากเลยดีไซน์ดูมินิมอลมากๆหมุนได้ด้วยเนี่ยแล้วมันจะให้แสงที่มันไม่เหมือนกันในแต่ละองศาใช่ไหมฮะข้างบนตัวนี้ปรับได้ด้วยนะเนี่ยอันนี้ดิมแล้วก็ปิดเปิดนะหมุนได้ด้วยนี่น่ารักมากแล้วก็ข้างบนก็จะมีการซ่อน indirect light เอาไว้นะครับไฟดาวไลท์ก็จะเป็นดวงเล็กๆหลอดเล็กๆน่ารักสุดๆรู้สึกว่าห้องนี้มันแบบโคซี่น่านอนมากแล้วก็นี่พามาดูอีกดีเทลหนึ่งก็คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี้พื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าลักษณะของการใส่ฟังก์ชันมันแปลกดีทุกคนคือเขาเอาโถสุขภัณฑ์มาวางอยู่คู่กับตัวอ่างล้างหน้าแบบนี้คือโถสุขภัณฑ์มันเป็นแบบวอลฮังใช่ปะคือเขาเอาเข้าผนังอื่นไม่ได้มันต้องเข้าผนังนี้อย่างเดียวเพราะว่าด้านหลังตรงนี้มันเป็นแนวท่อใช่ไหมครับเขาก็เลยต่อเข้าด้านหลังตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ทำเป็นเคาน์เตอร์มาเชื่อมกับตัวอ่างล้างมือซึ่งมันแบบเป็นการวางโพสิชันที่ไม่เหมือนใครดีแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นส่วนของ shower box ที่ถ้าสังเกตก็คือเขาจะใช้หินที่เป็นหินสีเข้มอันนี้เป็นหินชนิดเดียวกันกับที่ทำเคาน์เตอร์ครัวตรงนู้นนะครับเพื่อลิงก์วัสดุกันมาให้มันดูแบบน่าสนใจมากขึ้นแต่ทีเด็ดที่สุดของดีเทลห้องน้ำนี้คือตรงไหนรู้ป่ะประตูนะฮะคือสมมุติผมปิดประตูเราจะเห็นว่าวงกบมันไปไหนแล้วผนังที่มันมารับกับตัววงเนี้ยมันไปไหนคืออันเนี้ยมันเป็นดีเทลการซ่อนบานพับครับทุกคนสมมุติเราเปิดมาประตูเนี้ยมันไม่ได้ใช้บานพับด้านข้างมันเป็นบานพับแบบยึดบนล่างซึ่งมันจะทำให้การออกแบบตัวประตูเนี่ยมันมีลูกเล่นมากขึ้นเราจะเห็นดีไซน์ของสันประตูแบบนี้แล้วมันจะมีตัวแผงไม้ตัวนี้มารับด้านหลังแต่มันจะสำคัญหรือสวยตอนที่มันปิดนี่แหละที่มันจะดูดีเทลดูแบบเนียบกริบมากๆต่อมาระหว่างทางที่เราเดินขึ้นชั้น2นะฮะทุกคนผมอยากให้เราหยุดชื่นชมวิวตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะซึ่งมันเป็น privilege ของคนอยู่บ้านหลังนี้จริงๆวิวนี้มันสวยมากเลยโดยปกติเราไม่ค่อยได้ถ่ายบ้านช่วงกลางคืนนะแต่ว่าที่เนี่ยผมตั้งใจมาช่วงเย็นเลยเพื่อให้เราได้เห็นแสงช่วงกลางคืนของเขาดู lighting design ของเขาดิมันพิเศษจริงๆผมอยากจะชี้ให้ทุกคนดูแนวแผงตู้ตรงเนี้ยที่จริงๆแล้วเขาจะทำคาบิเนตหยุดแค่ครึ่งล่างก็ได้เพราะข้างบนมันไม่ได้ใส่ของอะไรอยู่แล้วถูกปะแต่เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเขาตั้งใจฟิลให้มันเต็มจนชนเพดานเลยแล้วข้างบนตรงนี้ก็ทำให้มันกลายเป็นผนังตกแต่งแล้วมันกลายมาเป็นวิวของคนที่กำลังเดินขึ้นลงบันไดตรงนี้หรือคนที่เดินออกจากห้องชั้น2มาแล้วมันจะมองเห็นความสวยงามที่อยู่ตรงนี้ซึ่งผมว่าพิเศษมากส่วนขึ้นมาข้างบนตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินที่เชื่อมไปยังห้องนอนทั้ง2ห้องนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่นะซึ่งเรายังไม่พาไปดูพาเข้าไปเดินเข้าไปด้านในสุดก่อนนะครับระหว่างทางจะเห็นว่าด้านข้างตรงนี้เขาตกแต่งทำเป็นผนังไม้เหมือนกันนะให้มันซิงก์กัน2ฝั่งใส่รูปสวยๆเข้าไปมันช่วยเบรกความที่มันแบบว่าเป็นไม้ต่อเนื่องมานะครับแล้วก็มีซ่อนไฟระหว่างทางด้วยสวยมากเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของทางเดินเข้าห้องนอนเล็ก
แล้วก็มีระเบียงเล็กๆด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับที่เขาทำเป็นเคาน์เตอร์อ่านหนังสือแต่เก้าอี้นี่ก็ PP Mobler Final Chair เหมือนกันนะฮะไม่ธรรมดาเลยแล้วก็ผมอยากจะบอกว่ามุมนี้เป็นมุมที่สวยด้วยนะเป็นมุมที่แบบว่าเวลาเราเดินมาแล้วมองลงไปมันก็จะเห็นอีกมิติหนึ่งอีกวิวหนึ่งของตัวห้องนี้นะครับพาเข้าไปดูห้องนอนกันบ้างดีกว่าตัวห้องนอนห้องนี้เขาออกแบบมาให้มันเป็นเหมือนกับอาจจะเป็นห้องนอนของลูกเรานะฮะเป็นห้องนอนที่2จริงๆไซซิ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เหมือนกับแบบว่าเป็นเด็กใช้ทีเนี้ยมันก็มีเฟอร์นิเจอร์หลายๆอันที่ผมว่าเขาทำออกมาน่าสนใจแล้วมันก็สวยด้วยนะครับอย่างชั้นวางหนังสืออันนี้ที่ผมว่ามันดีไซน์น่ารักมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เอาแบบพร็อพต่างๆมาวางแล้วนะครับอันนี้เป็นของแบรนด์ยี่ห้อชื่อ Frama ซึ่งเขาก็จะเน้นงานไม้แบบนี้แหละแล้วผสมกับแบบงานโลหะที่มันจะแบบทำให้มันดูเป็นชั้นวางที่ไม่ได้หนักอะดีไซน์มันดูเบาๆบางๆสลิมแล้วมันดูเข้ากับความเป็นเด็กได้ดีแล้วก็ด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะทำงานที่ก็จะมีแบบมีตู้เก็บของมีเก้าอี้มีสตูนะครับอยากจะพูดถึงแบรนด์เก้าอี้ตัวนี้จังอันนี้เป็นของ Conde House นะครับเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นซึ่งผมว่าเขาทำออกมาสวยดีทุกคนมันเป็นอาร์มแชร์ที่นั่งสบายด้วยแล้วราคาก็ไม่ได้เวอร์เกินหลักหมื่นไม่ได้เป็นหลักแสนนะฮะแล้วก็แบบเนี่ยเขาออกแบบมาให้มันเรานั่งเอกเขนกอย่างนี้ก็ได้เอาแขนวางก็ได้อาร์มมันไม่ได้ลงมาสุดตรงนี้แล้วมันมันใช้งานได้ดีนะครับมาต่อกันที่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเตียงนอนแล้วก็มีแบบว่าเป็นเหมือนกับโซฟาเบสอยู่มุมหนึ่งนะครับโคมไฟอันนี้ก็มีสตอรี่อันนี้เป็นของยี่ห้อ DCW Edition นะครับชื่อว่า Mantis Lamp ดูสิน่ารักไหมมันมีความแบบว่าหมุนได้อะคาแรคเตอร์มันดูแบบว่าเข้ากับความเป็นเด็กดีนะมันเหมือนแบบเวลาตอนที่เราเป็นเด็กเราไม่ชอบอะไรให้มันอยู่เฉยๆเราชอบให้ทุกอย่างมันขยับให้มันแบบเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็โต๊ะข้างตรงนี้ก็มีลูกเล่นนะครับคือสมมุติว่าเราเอาของตรงนี้ออกแล้วเราเปิดขึ้นมามันก็จะซ่อนของไว้ข้างๆได้นี่นะซึ่งผมว่าดีไซน์มันน่ารักดีทุกคนอันนี้เป็นคัสตอมดีไซน์โดยคุณอัลบาโนแล้วก็สุดท้ายจะเป็นทางเดินเข้าไปยังห้องน้ำฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเดินเข้าไปยังห้องแต่งตัวกับห้องน้ำแต่ที่อยากจะให้ดูจริงๆเลยนะคือประตูคือผมชอบการออกแบบประตูของบ้านหลังนี้มากเนี่ยคือเวลาปิดอ่ะแบบมันจะดูเนียนกลมกลืนไปกับผนังเลยอ่ะถูกป่ะคือเขาเหมือนออกแบบให้ประตูมันเปิดอยู่หรือมันปิดอยู่ก็ได้เนี่ยสวยสุดท้ายครับจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นไฮไลท์ของชั้น2นี้นั่นก็คือ Master Bedroom นั่นเองห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่เตียงนอนนะครับแล้วก็จะมีโซนที่แบบเป็นโซน living นิดๆหน่อยๆพื้นที่ไม่ได้เยอะมากจัดวางเฟอร์นิเจอร์หลวมๆลักษณะของหัวเตียงฝั่งนี้เขาก็จะดีไซน์เฮดบอร์ดคล้ายๆกับห้องนอน guest bedroom ด้านล่างแล้วก็ปลายเตียงฝั่งนี้ที่มันเป็นที่นั่งเนี่ยอันนี้ก็โซฟาเบสกับ lounge chair จาก Christian Liac อีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อยากให้ดูการดีไซน์คาบิเนตตรงนี้นะซึ่งผมว่าเขาทำแบบว่าไม่เหมือนใครดีตรงนี้มันเป็นตู้เก็บทีวีนะครับแล้วเนื่องจากทีวีมันไม่ได้เซนเตอร์กับเตียงเขาเลยทำบานพับให้มันสไลด์ไปด้านข้างแบบนี้แทนเพราะถ้าเกิดมันเป็นบานเปิด2ข้างแบบนี้ไอ้บานฝั่งเนี้ยมันจะบังทีวีนึกออกไหมคือคุณอัลบาโนตอนที่เขาออกแบบตรงเนี้ยเขาคิดถึงเรื่องการใช้งานค่อนข้างเยอะนะแล้วตรงนี้ตรงกลางตรงนี้จะเป็นส่วนของระเบียงห้องที่เปิดประตูออกไปก็จะเป็นส่วนของระเบียงที่อยู่ด้านนอกออกไปนั่งเป็นพื้นที่ outdoor ได้ข้างนอกใช้เฟอร์นิเจอร์ของแบรนด์ Ket Town นะครับเป็นแบรนด์จากสเปนที่เป็นแบบแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ outdoor แต่อยากให้ดูอันนี้ทุกคนลูกเล่นนี่อันนี้คือมันเป็นโรมันบลายน์นะครับคือมันเป็นลักษณะม่านที่แบบว่าซ้อนกันเป็นชั้นๆแบบนี้คือผมชอบตอนที่มันสไลด์เข้าไปเก็บมันดูแบบไม่ลกหูลกตาดีคือมันแทบจะไม่สังเกตเลยว่ามันมีม่านอยู่ใช่ป่ะแต่พอสไลด์ออกมามันก็จะแบบว่าได้เป็นม่านปิดแบบนี้แล้วก็นี่ตู้ฝั่งเนี้ยก็มีประเด็นเหมือนกันนะทุกคนอันนี้เป็นบาร์คาบิเนตนะครับนี่เปิดให้ดูว่าเป็นจุดเก็บเครื่องดื่มของห้องนี้มีกาต้มน้ำมีอะไรต่างๆซ่อนปลั๊กไฟไว้หมดเลยนะตรงนี้ผมอยากให้ดูดีเทลนิดนึงคือตรงนี้มันมีชั้นวางของใช่ปะที่เขาทำการเว้าพื้นที่ตรงนี้เอาไว้แล้วไอเดียของมันคือว่าสมมุติว่าเรามายืนต้มชาอยู่ตรงนี้แล้วเรายืนแบบชิดผนังแบบนี้แล้วไอตัวชั้นวางเนี้ยถ้าเกิดมันเต็มตรงเนี้ยเราจะมองไม่เห็นของที่อยู่ข้างล่างตรงนี้มันจะแบบเปิดอะไรไม่สะดวกเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันคือเรื่องของการคำนึงเรื่องการใช้งานจริงๆนะครับพามาดูห้องน้ำห้องที่1ก่อนนะฮะตรงนี้จะมีประตูเปิดบานคู่1บานนะเนี่ยอีกทีหนึ่งก็คือการดีไซน์ประตูของเขาเขาดีไซน์ให้มันสวยทั้งตอนปิดเนี่ยแล้วก็ตอนเปิด
มันอยู่โพสิชันไหนก็ได้อะแล้วก็เนี่ยพอเข้ามาตรงนี้มันจะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องแรกนะฮะแล้วอยากให้ดูการจบวัสดุว่าแบบเขาทำให้มันเป็นพื้นระดับเดียวกันแล้วมีตัวจบเป็นเส้นทองเหลืองนิดนึงดีเทลเนี้ยบมากเดินเข้ามาด้านในตรงนี้ห้องน้ำกับห้องแต่งตัวจะรวมอยู่เป็นพื้นที่เดียวกันนะครับตรงนี้เขาจะใช้แบรนด์เฟอร์นิเจอร์ของเลม่าเป็นแบรนด์ตู้เสื้อผ้าบิวอินจากอิตาลีซึ่งเปิดออกมาเราก็จะเห็นถึงผิดบาน เปิดฝั่งนี้นี่นะอันนี้ก็จะเป็นของคุณผู้ชายก็จะใช้แบบโทนสีที่แบบเคร่งขรึมนิดนึงแล้วเปิดเข้ามาข้างในก็จะมีหลอดไฟ LED ซ่อนอยู่แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น Open Closet ที่แบบว่าแขวนเสื้อตรงนี้ได้เลยส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับมีชาวเวอร์มีสุขภัณฑ์แยกส่วนกันให้ดูดีเทลตรงนี้มือจับของตัวกระจกประตูกระจกเนี่ยโอ้โหเท่มากเลยเป็นการแบบตัดอันนี้ออกไปแล้วแบบมันก็ใช้เป็นบานเปิดได้แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ที่เป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างมือที่เขาใช้หินชนิดเดียวกันกับตัวแบบพื้นห้องน้ำแบบนี้เลยนะครับทำให้วัสดุทั้งหมดมันซิงก์กันแล้วก็อยากจะให้ดูดีไซน์ที่เป็นดีไซน์เล็กๆตรงนี้นิดนึงคือไอตัวกระจกอันเนี้ยนะอันเนี้ยมันทำหน้าที่เป็นที่แขวนผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดผมอะไรแบบนี้ได้นะครับหรือเราจะมีไม้แขวนอะไรมาแขวนตรงนี้ก็ทำได้ใช่ปะแต่มันไม่มารบกวนตัวหินที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยคือมันเป็นกระจกใสๆทำให้เรายังมองเข้าไปแล้วก็ชื่นชมความเป็นหินที่เราอุตส่าห์ไปเลือกมาสวยๆตรงนี้ได้ซึ่งผมว่าเขาทำตรงนี้ดีนะเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นห้องน้ำของคุณผู้หญิงบ้างและแน่นอนว่ามันต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วเพราะว่าพื้นที่ของคุณผู้หญิงเขาใช้เยอะกว่านะครับแล้วก็ตรงนี้ทั้งสองฝั่งตรงนี้เลยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของเลม่าอีกเหมือนกันนะทุกคนแน่นอนว่าเขาก็จะมีการแบบว่าใช้โทนสีที่มันอ่อนลงมาให้มันมีความเฟมินินมากขึ้นพวกชุดหน้าบานอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการผสม texture มันนะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บตู้รองเท้าของเราเนี่ยสามารถเก็บรองเท้าได้เป็นผมว่าต้องใช้คำว่าเป็นร้อยคู่นะทุกคนเยอะมากจริงๆแล้วก็มีดีเทลซ่อนไฟ LED ด้านข้างด้วยสวยเดินข้ามมาฝั่งนี้บ้างนะครับก่อนที่จะเข้าไปในโซนห้องน้ำนะฮะให้ดูตรงนี้นี่คือตู้เย็นทุกคนแบรนด์นี้คือแบรนด์ Fisher & Paykel นะครับเป็นแบรนด์ตู้เย็นจากนิวซีแลนด์ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดแบรนด์นี้ discontinue ไปจากประเทศไทยแล้วนะเพราะว่าตอนที่ผมพยายามจะทำบ้านผมพยายามจะหาซื้ออยู่แต่มันหาซื้อไม่ได้ไม่รู้จะไปซื้อกับใครถ้าใครขายก็ช่วยติดต่อมาด้วยนะแต่จะบอกว่ามันเป็นตู้เย็นที่เป็นลิ้นชักทุกคนไม่ค่อยเห็นตู้เย็นลิ้นชักนะแต่ที่นี่เป็นลิ้นชักแล้วก็เอาไว้เก็บอะไรครับเก็บขวดครีมเก็บเครื่องดื่มตอนกลางคืนของเราแช่น้ำเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยมาร์คหน้ามีความสุขตอนกลางคืนได้ใช้แน่นอนนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำของยูนิตเนี้ยอยากจะบอกว่ามันพิเศษทั้งเลเยอร์แล้วก็การตกแต่งเลยซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยๆพาดูเริ่มจากเคาน์เตอร์ตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นเคาน์เตอร์แปรงฟันทำไมถึงเป็นเคาน์เตอร์แปรงฟันเพราะว่ามันเป็นเคาน์เตอร์ที่สูงกว่าเคาน์เตอร์อ่างล้างมือปกติทุกคนแล้วมันก็เหมาะกับการแปรงฟันมากเพราะว่าเรามักจะยืนแปรงประมาณนี้แล้วมันจะได้ก้มแล้วมันจะได้ไม่เมื่อยหลังก๊อกต่างๆ Waterworks ตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ทาครีมและเคาน์เตอร์แต่งหน้าถามว่าทำไมต้องเป็นอันนี้เพราะว่าอันนี้มันจะอยู่เตี้ยกว่าเคาน์เตอร์แปรงฟันนิดนึงแล้วเวลาเราแต่งหน้าหรือทาครีมเรามักจะนั่งเราไม่ค่อยยืนใช่ไหมแล้วตรงนี้มันอยู่ติดแสงธรรมชาติด้วยด้านนอกเป็นแสงธรรมชาตินะฮะแต่ตอนนี้มันกลางคืนแล้วพอเราเดินตวัดมาทางด้านนี้ตรงนี้จะเป็นส่วนฟังก์ชันของชาวเวอร์และเป็นส่วนอาบน้ำซึ่งเขามีการดีไซน์ให้ฟังก์ชันตรงนี้มันรวมกันเป็นก้อนเดียวกันเริ่มจากประตูตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็นส่วนของโถสุขภัณฑ์ที่เดินเข้าไปหลบในห้องด้านข้างแบบนี้มีประตูกระจกปิดกั้นตามปกติแล้วฝั่งนี้จะเป็นส่วนของชาวเวอร์ที่เป็นโซนเปียกซึ่งก็จะมีแบบฝักบัวมีเลนชาวเวอร์อะไรอยู่ตรงนี้ตามปกติด้านข้างตรงนี้ก็จะเก็บพวกแบบวางขวดสบู่ขวดแชมพูแล้วข้างบนนี้ก็มีการซ่อนไฟด้านบนเอาไว้แล้วผนังตรงนี้มันก็จะต่อเนื่องกันมาเป็นส่วนของอ่างอาบน้ำบาธทับตรงกลางซึ่งอันนี้เป็นอ่างคาสไอรอนนะทุกคนเป็นอ่างเหล็กนะครับเก็บอุณหภูมิเก็บความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็ดูตำแหน่งการติดตั้งก๊อกดิโคตรเท่เลยคือแบบมาติดอยู่ตรงเสาปลายบริเวณนี้พอดีเลยแล้วเขาไม่คิดจะปิดมันด้วยม่านหรือกระจกหรืออะไรเลยนะไม่ได้สนใจว่ามันจะมีน้ำกระเด็นออกไปข้างนอกแต่เขาอยากจะให้การใช้งานมันมีความโฟลว์ต่อเนื่องมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
แต่ว่าพอมันทำออกมาแล้วมันก็ดูเท่ดีอะทุกคนเนอะเนี่ยแล้วก็มาทำเป็นที่แขวนผ้าเช็ดตัวอยู่ตรงนี้มันทำให้รู้สึกว่าสเปซเนี้ยมันพิเศษแล้วก็ไม่เหมือนกับคอนโดที่ไหนเลยที่เราเคยพาไปดูมาโอเคจบเรียบร้อยครับทุกคนการพาทัวร์ชนิน Residence Unit 2 นะฮะโหที่นี่มันเป็นที่ที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากจริงๆนะคือแบบผมชอบหลายอย่างการตกแต่งหลายจุดของที่นี่มากๆเลยนะครับสิ่งที่เราประทับใจอย่างแรกมันคือความเข้ากันของดีไซน์เอลิเมนต์ทุกๆจุดที่เขาตั้งใจเลือกมาใส่ไว้ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบไม่ว่าจะเป็นวัสดุหรือว่า texture โทนสีการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่มันไม่ได้เป็นแค่เฟอร์นิเจอร์ปกติมันเป็นสตอรี่พีซมันมีเรื่องราวที่มันคอนเน็กกันแล้วมันอยู่ร่วมกันอย่างเป็นฮาร์โมนีได้อะคือผมรู้สึกว่าทางทีมชนินแล้วก็ทางทีมสตูดิโอดามินาโตเนี่ยเขาต้องทำกันบ้านต้องทำงานเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้เยอะมากๆกว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ได้แล้วเรารู้สึกประทับใจมากรู้สึก appreciate มากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นแบบที่มันเหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดที่พูดไปอ่ะมันคือเรื่องของดีเทลจริงๆทุกคนคือมันมีรายละเอียดของงานดีไซน์ที่เขาใส่ใจลงไปเนี่ยแล้วผมไม่ได้พรีเซนต์ลงไปในวิดีโอนี้ทั้งหมดหรอกผมว่าคุณต้องมีเวลาสักครึ่งวันอะ ที่มาเดินดูคอนโดยูนิตเนี้ยแล้วมันจะเห็นดีเทลเยอะขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่เคยทำบ้านมาก่อนถ้าคุณเคยทำมาแล้วหลังหนึ่งคุณจะเห็นเยอะประมาณหนึ่งถ้าเกิดคุณเคยทำมา2หลังคุณจะยิ่งเห็นเยอะขึ้นแล้วถ้าคุณทำมาสัก 5-6 หลังแล้วคุณจะยิ่งแบบโอ้ my god นี่มันเขาทำได้ขนาดนี้ได้ยังไงแล้วมันแบบมันรู้สึกว่ามันน่ายินดีมากที่มันมีแบบโปรเจกต์เลเวลเนี้ยดีเทลเลเวลเนี้ยอยู่ในประเทศไทยผมรู้สึกขนาดนั้นเลยนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ายูนิตเนี้ยเพนท์เฮาส์ยูนิตเนี้ยมันก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์หรอกนะครับและสิ่งที่อาจจะเป็นทั้งข้อจำกัดและความพิเศษในเวลาเดียวกันของที่เนี่ยคือเรื่องของ layout นะครับคือ layout เนี่ยมันมีความไม่เหมือนกับคอนโดทั่วๆไปเลยนะตั้งแต่เราก้าวขาเข้ามาเลยแล้วก็ชั้นล่างชั้น2เนี่ยมันแตกต่างจากคอนโดปกติทั่วไปมากๆรวมถึงทั้งคอนเซปต์ของความเป็นคอนโดของวินเชลนราธิวาสเนี่ยมันก็เป็นคอนโดที่มีคอนเซปต์ดีไซน์ที่แตกต่างไปจากปกติมากๆอยู่แล้วทำให้หลายคนที่มาเนี่ยอาจจะชอบเลยหรือบางคนก็อาจจะไม่ชอบไปเลยก็ได้ในเรื่องของ layout นะแต่อย่างไรก็ดีผมรู้สึกว่าถ้ามันจะมีใครสักคนหนึ่งที่กำลังกำเงิน200 กว่าล้านมาซื้อที่เนี่ยผมว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการคอนโดที่มันเหมือนกับใครอ่ะเขาอยากได้ประสบการณ์การอยู่อาศัยที่มันแตกต่างไปจากที่อื่นทั้งหมดนะครับและผมว่าที่เนี่ยมอบให้ได้นะก็อยากจะฝากไปถึงทางทีมชนินแล้วก็สตูดิโอดามินาโตนะครับว่าผมประทับใจกับผลงานชิ้นนี้มากอยากจะเห็นชนิน Residence Unit 3เหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ก็อยากให้มีวันนั้นนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆที่เปิดบ้านต้อนรับบุมทลิตให้มาถ่ายคลิปวันนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายทุกคน